เลี้ยงดูผู้เสือในลุงชัยมาอีกแล้วนะครับวันนี้มาแถวย่านแพลทินัมซื้อของก็หิวมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือย่านนี้แล้วกันแต่นี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไม่กี่ที่หรอกแต่เลือกร้านนี้แนวคนเดียว4เส้นหมี่ขาวล้วนๆรวมหมูรวมเนื้อนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าจะแยกหมูแยกเนื้อออกมาได้ไหมเพราะถ้าเกิดเจ้าที่เขาทำเก่งๆหรือว่าทำเจ๋งๆเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีกลิ่นเนื้อวัวเราอาจจะแยกไม่ค่อยออกด้วยซ้ำไปอ่ะเดี๋ยวมาลองดูปรุงเครื่องก่อนอากาศร้อนยังไม่พอเราต้องจัดไปเยอะอิ่มเรียบร้อยหมดไป4ชามนะครับเน็ตมาดูนี่รีดน้ำออกมาแทบจะหมดทุกหยดเลยแล้วก็เหงื่อแตกพักหมดกระดาษไปหลายชุดเลยอร่อยแยกออกนะครับระหว่างเนื้อหมูกับเนื้อวัวคือเนื้อหมูเนี่ยความนุ่มของมันความละเอียดของมันจะนุ่มนวลกว่าอย่างเช่นกรณีที่เป็นเนื้อตุ๋นมันจะเป็นต่อนใหญ่มากสี่เหลี่ยมแบบเกือบจะเท่าลูกเต๋าใหญ่ๆนะครับแต่เคี้ยวง่ายอร่อยความละมุนของมันนุ่มดีในขณะเดียวกันถ้าเป็นเนื้อของเนื้อวัวตุ๋นเนื้อวัวตุ๋นเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเนื้อวัวอยู่แล้วรวมถึงกลิ่นเครื่องเทศด้วยที่เขามาดัดจากเนื้อวัวแต่ก้อนก็ไม่น้อยกว่ากันนะครับเคี้ยวง่ายแตกออกเป็นเส้นค่อนข้างจะดีพอสมควรตัวตับหมูนุ่มอร่อยกินเข้าไปปุ๊บเป๊ะละเอียดเลยเรียบร้อยในขณะที่ตับวัวกินเข้าไปแล้วจะสากลิ้นนิดนึงเหมือนกับยุ่ยๆเละๆแล้วก็เคี้ยวแล้วก็หายไปประมาณนี้ในขณะที่ของหมูเนี่ยเข้าปุ๊บแวบหายไปเลยลูกชิ้นอร่อยทั้ง2อย่างทั้งลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นเนื้อครับกรอบเด้งดีอร่อยดีปริมาณที่ให้มาสำหรับแต่ละถ้วยก็ไม่ได้เยอะมากกินไป4นี่ก็ถือว่าก็โอเคยังไม่ถึงกับแน่นเปรี้ยขนาดนั้นเขาเรียกว่าใช้ได้ครับอากาศร้อนมากๆพริกป่นเผ็ดดีทุกอย่างโอเคหมดนะครับก็แถวนี้เป็นย่านเก่าแก่ของทางเส้นประตูน้ำด้านหลังนะครับตรงท่าเรือก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยวิ่งไปวิ่งมาให้เราพอได้น่ารักน่าเอ็นดูประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นยังไงก็ทานอาหารควรทานของที่ร้อนๆและปรุงเสร็จใหม่นะครับอย่าไปทานของที่ทิ้งไว้นานเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเข้ามาแทะมาเล็มลงไปบ้างทั้งหมดกิน1 2 3 4 5 6 ชามแคบหมู1แล้วก็น้ำดื่ม174 บาทครับก็ถือว่าโอเค100 กว่าบาทแต่กินแอปเลยว่าก็จะใครล่ะ4 ชามแค่นั้นเองใช่ไหมอิ่มไส้แตกไม่พลาดการกินเช็คอินตามลุงใช้ Subscribe ได้เลยค่ะเมนูในมื้อถัดไปจัดใหญ่ชาบูและพิเศษสุดเขาแถมซาซิมิให้ในราคาสุดคุ้มมากครับ